นักมวยมุมแดงกงจักรปอเปาอินพบกับมุมน้ำเงินจากเอสโตเนียแอนดี้อุสตาลู ครับส่งเข้าประกวดครับสับศอกแล้วครับโอ้โหเถียงทุกลูกครับแอนดี้นับน็อกแตกนี่อีกแล้วไม่ส่งเสริมการเล่นพนันโดยเด็ดขาดครับ โอ้ยกงจักรโดนอีกแล้ว นั่นแหละครับอย่างที่เรียนไว้ครับแม่ระยะหลังนี่โดนเป็นกระจกล้าวไปแล้วคางกระจกหรือเปล่าครับ ตอนนี้แอนดี้อุสตาลูโอ้โหดูครับต่อยหมัดทั้งซ้ายทั้งขวากงจักรพยายามบวกครับแต่ว่าช้าครับตอนนี้สวมหมวกกันน็อกโดนหมัดขวาเลยครับกงจักรโอ้สวมหมวกกันน็อกอย่างเดียวครับโอ้โดนหมัดขวาครับมาสายย่อเอาตัวเหมือนกันโอ้ย โดนจนได้ครับโอ้โหดูครับแล้วคว้ามาได้หนึ่งเสียบไม่ต้องถามว่าหลวงตาชอบอะไรอย่าเตะสูงครับเตะสูงเขาโยกแล้วสวนเททิ้งวางซ้ายครับอย่างไรครับซ้ายแน่นๆอย่าลืมระยะได้มาโดนใหม่แล้วมาอีกแล้วโอ้มีอาการให้เห็นแล้วครับครับเป็นทีของแอนดี้แล้วครับโอ้ยังไงครับต้องนับครับต้องนับครับโอ้เห็นดาววิบวับนะครับตอนนี้กงจักรไม่ไหวครับอาจารย์พิจิตรบอกพอแล้วครับอันตรายครับมีเลือดด้วยนะครับแตกด้วยนะครับโอ้ดูครับอุ้ยแก้วหูหรือเปล่าครับเลือดทะลักออกจากหูเลยนะครับความหนักของแอนดี้อุสตาลูครับแม่ดูครับดูการต่อยนะครับนี่ครับเข้ากรามเข้ากกหูครับนี่บล็อกแล้วนะครับโอ้แรงจริงๆครับพลังกำปั้น73กิโลกรัมครับเอาละครับเป็นงานหนักของน้องเดียเกียรติเพชรเป็นงานหนักของสมนึกพัฒน์บุรีครับ2โปรโมเตอร์ร่วมนะครับโอ้โหดูครับแต่ละหมัดครับนี่ครับอย่างที่เรียนไว้ครับชาวต่างชาติการใช้กำปั้นทักษะหมัดหน้าหมัดหลังหมัดคลอสหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตหรือหมัดสอยดาวครับมาเป็นชุดๆนะครับเอาละฮะสำหรับคอมวยพันดุนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ในช่อง YouTube ไทย CH8 เพื่อที่จะติดตามรายการมวยฮาร์ดคอร์มวยพันดุครับผมสัญญาได้เลยครับว่าเด็ดแน่นอนครับมวยฮาร์ดคอร์มวยพันดุทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรง ดูช่อง 8 กดเลข 27